เหรอดีแล้วปกตินี่ได้ยินเสียงมอไซค์พ่อนะก็ตอนแรกผมไปไล่หมาใครวะมันนอนอยู่หน้าบ้านเนี่ยก็เหมือนข้าวผัดเฉย
เ
มาด้วยพี่น้องด้วยบักม่วงปีนี่ทะลุเป้าหมายเลยอันนี้คือดอกนะครับดอกปีที่แล้วนะผมมีเลยดอกปีนี้นะโอ้ยนี่เขียวสวยนะครับนี่ปีนี้เนี่ยรู้ตัวครับมองทะลุออกมาทะลุดินเนี่ยลากดินเลยเนี่ยดินนี่แหละโอ้ยต้นเขาว่าไงนะครับเตี้ยๆนี่มันไงเตี้ยๆไงดอกเลยพี่เนี่ยขาดว่าฉันน้อยเต็มต้นแสดงว่าทะลุเป้าหมายบวกมาหาปีนี้แหละจะกินลูก2 เทื่อกินน้อย2 เทื่อในปีนี้แหละดอกไม้อีหลียังไงพี่น้องเดี๋ยวคนดอกลูกหลายสิแบ่งสู่พี่น้องกินเดี๋ยวได้ครับเด้อกำลังว่าหลายทั้งปีนี่ข้างบนทั้งปีได้ก่อนเครื่องในแก้วขมิ้นนะมองผมไม่ค่อยเห็นหรอกแก้วขมิ้นมวยมันดูลูกมันแก้วขมิ้นเลยแก้วขมิ้นลูกมะม่วงลูกมันครับกำลังออกหน่วยครับออกหน่วยลายครับไม่ได้ก็มีเลยลูกกำลังออกหน่วยปีที่แล้วทะลุเป้าหมายอยู่หลายปีนี้ก็หลายกว่าปีที่แล้วอีกหลายพี่ต้องอึดผมมองกินได้พี่น้องด้วยแต่ผมนั้นว่าเดี๋ยวคนไทยเก็บไว้ให้พี่น้องเอากินก็ต้องห่วงหายห่วงหายนอนผมมองกินผมมองปลาอยู่หน้ากันหลายมันเยอะเสวยเลยเสวยพันในเอาครับเดี๋ยวออกหน่วยสิให้พี่น้องเบิ่งไหมทำเหนือเขาดูปลาไม้ล่ะครับขอบคุณครับผม